วัสดีค่ะวันนี้เรามีเคล็ดลับในการจัดทรงดอกไม้ปลอมมาฝากกันนะคะ โดยเราจะใช้เตารีดไอน้ำหรือว่าไดร์เป่าผมไดร์ร้อนนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยดอกไม้อาจจะมีรอยยับรอยพับที่เกิดจากการขนส่ง ดอกดูฟีบไม่ฟูนะคะ โดยเทคนิคแรกนะคะเราก็จับช่อดอกไม้ตั้งขึ้นแล้วก็ใช้เตารีดไอน้ำนะคะหรือว่าไดร์ร้อนเนี่ยเป่าจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะสังเกตได้เลยว่ากลีบที่มันยับพับเนี่ยก็จะฟูแล้วก็ตั้งขึ้นค่ะก็จะดูเป็นทรงที่สวยงามนะคะ ส่วนเทคนิคที่2เนี่ยเราก็จับช่อดอกไม้นะคะห้อยลงค่ะแล้วเราก็เหมือนเดิมเลยค่ะเป่าจากโคนดอกนะคะลงมาที่ตรงปลายนะคะอย่างช้าๆค่ะค่อยๆทำทีละดอกก็สังเกตได้ว่าดอกไม้เนี่ยก็จะฟูและกลีบนะคะก็จะเป็นทรงตั้งขึ้นอย่างสวยงามค่ะอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะว่าเพื่อนๆจะถนัดวิธีแรกหรือวิธีที่2ก็สามารถทำได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ เป็นไงคะง่ายๆเลยใช่ไหมยังไงเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามเพจดูเหมือนจริงเพื่อรอชมเคล็ดลับเทคนิคดีๆกันอีกนะคะ